หากวันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิตของคุณ คุณจะรู้สึกเสียดายอะไรในชีวิตของคุณบ้างไหมคะ ถ้าคำตอบคือไม่ เราขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ แต่ถ้าคำตอบคือใช่หรือยังไม่แน่ใจเราว่าคลิปที่คุณกำลังได้ฟังต่อจากนี้จะช่วยให้คุณได้คำตอบนี้ค่ะ วันนี้เรากำลังจะมาชวนคุยกันถึงเรื่อง5สิ่งที่คนใกล้ตายเสียดายที่สุดปฏิเสธไม่ได้ว่าสักวันหนึ่งพวกเราทุกคนก็ต้องจากโลกนี้ไปแต่จะดีกว่าไหมคะที่พวกเราจะได้รู้ก่อนว่าจริงๆแล้วคนที่ใกล้จากไปเขาเสียดายอะไรในชีวิตของพวกเขาบ้างเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับเราที่จะเรียนรู้และไม่ผิดพลาดเหมือนเดิมๆและถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วว่า5เรื่องที่ว่านั้นมีอะไรกันบ้างเราไปฟังกันเลยค่ะวันนี้ได้มีโอกาสไปฟังและได้อ่านบทความจากหนังสือเรื่อง The Top 5 Regrets of the Dying ของคุณบรอนนี่แวร์เธอคือพยาบาลชาวออสเตรเลียที่ได้มีโอกาสดูแลผู้ป่วยแบบ palliative care คือผู้ป่วยที่คุณหมอคิดว่ารักษาไม่หายก็ปล่อยพวกเขาไปอยู่กับครอบครัวแล้วคุณบรอนนี่แวร์ก็มีหน้าที่ไปคอยดูแลผู้ป่วยเหล่านี้สิ่งที่เธอได้จากการพูดคุยกับผู้ป่วยที่ป่วยระยะสุดท้ายเธอได้พบเจอสิ่งที่คล้ายๆกันของผู้ป่วยเหล่านี้ก็คือมักจะมีเรื่องที่พวกเขาเสียดายในชีวิตและถ้าย้อนเวลากลับไปได้พวกเขาก็อยากกลับไปแก้ไขมันดังนั้นเธอจึงได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดและสรุปเป็น5เรื่องที่คนใกล้ตายเสียดายที่สุดเรามาเริ่มกันที่ข้อที่5ก่อนนะคะเสียดายที่ไม่ได้ทำให้ตัวเองมีความสุขให้คุณลองสังเกตตัวเองดูก็ได้ค่ะว่าทุกวันนี้ในชีวิตคุณมีความสุขมากกว่าหรือมีความทุกข์มากกว่ากันคะเราว่าหลายๆคนคงจะบอกว่าก็น่าจะมีความทุกข์มากกว่าทุกข์จากการที่กังวลในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นครอบครัวการเงินการงานสุขภาพทุกข์จากการที่เราคาดหวังอะไรแล้วมันไม่เป็นอย่างที่หวังทุกข์จากการที่นึกถึงความผิดพลาดในอดีตหรือเรื่องราวในอดีตที่กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ทุกข์กับการที่ต้องทนอยู่กับสภาพแวดล้อมหรือคนรอบข้างที่เป็นท็อกซิกและทุกข์ต่างๆที่อีกมากมายที่เราต้องเจอในทุกวันแต่คุณรู้หรือไม่คะว่าความทุกข์หรือความสุขอยู่ที่การเลือกของคุณเลือกที่จะเปลี่ยนมุมมองและวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ชีวิตของคุณมีความสุขได้ง่ายขึ้นก็คือการรู้จักขอบคุณสิ่งที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันขอบคุณความสำเร็จเล็กๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันสิ่งเหล่านี้ช่วยให้คุณปรับเปลี่ยนมุมมองของชีวิตทำให้คุณตระหนักได้ว่าความสุขความทุกข์ในชีวิตคุณเลือกมันได้เช่นถ้าวันนี้คุณอาจจะมีหนี้สินมากมายแต่คุณยังมีสุขภาพที่แข็งแรงคุณยังมีแรงมีงานที่ทำเพื่อหาเงินมาใช้หนี้ได้หรือถ้าวันนี้คุณตกงานคุณก็อาจจะคิดซะว่ามันอาจจะทำให้คุณได้มีเวลาทบทวนชีวิตมากขึ้นหรือเอาเวลาว่างนี้ไปชาร์จแบตให้ตัวเองหรือมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นเส้นทางใหม่ในชีวิตของคุณก็ได้ลองปรับเปลี่ยนความคิดให้มองเห็นความเป็นไปได้ที่มีต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณเหรียญมี2ด้านเสมอและคุณก็เป็นคนเลือกความทุกข์หรือความสุขในชีวิตของคุณได้เสมอแล้วถ้าเราเลือกได้ทำไมเราไม่เลือกชีวิตตัวเองให้มีความสุขล่ะคะอันดับที่4เสียดายที่ไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนให้มากกว่านี้ขอบอกก่อนว่าเพื่อนในที่นี้น่าจะหมายถึงเพื่อนแท้หรือมิตรภาพในชีวิตของเรานะคะซึ่งจริงๆแล้วในชีวิตก็มีอยู่ไม่มากหรอกค่ะแต่ด้วยหน้าที่การงานและภาระต่างๆทำให้หลายคนมักไปโฟกัสกับเรื่องตรงนั้นมากกว่าสนใจเพื่อนเก่าหรือมิตรภาพดีๆเพราะเราคิดว่ายังไงคนเหล่านี้ก็ยังอยู่ในชีวิตของเราแต่ใครจะรู้ว่าจริงๆแล้วแต่ละคนก็มีเวลาในชีวิตไม่เท่ากันณวันที่คุณพร้อมเพื่อนของคุณอาจจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วก็ได้สิ่งนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ทำให้คนไข้ระยะสุดท้ายมักจะเสียดายที่ไม่ให้ความสำคัญกับมิตรภาพในวันที่ยังมีเวลาแต่ตอนนี้คุณยังมีเวลาและก็ยังไม่ได้เสียมิตรภาพนั้นไปลองจัดเวลานัดเพื่อนเก่าๆเพื่อกระชับความสัมพันธ์กันบ่อยๆเราเชื่อว่าการได้คุยกับเพื่อนสมัยเรียนยังไงความรู้สึกมันสนุกกว่าการคุยกับเพื่อนร่วมงานแน่นอนเพราะเรื่องที่คุยกันมันจะเป็นเรื่องในอดีตที่เล่าเมื่อไหร่ก็มีแต่เสียงหัวเราะตามมาตลอดอันดับที่3คือเสียดายที่ไม่เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงให้คนอื่นรู้
อันนี้รวมทั้งความรู้สึกด้านบวกและด้านลบนะคะเรื่องนี้เราว่าเกือบทุกคนเป็นเพราะเราแคร์ว่าใครจะคิดยังไงกับเราถ้าเราแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของเราออกไปเช่นในเรื่องงานเราอาจจะไม่เห็นด้วยในสิ่งที่เสนอมาแต่เมื่อคนในที่ประชุมส่วนมากเห็นเหมือนกันเราก็มักจะเลี่ยงที่จะแสดงความรู้สึกหรือความคิดเห็นของเราออกไปซึ่งบางทีความเห็นของคนหมู่มากอาจจะไม่ใช่ความเห็นที่ถูกต้องเสมอไปหรือบางเรื่องที่เราไม่กล้าปฏิเสธทั้งที่เราไม่อยากทำมันแต่ก็รับมาทำเพราะไม่อยากมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นๆจำไว้ว่าการไม่กล้าปฏิเสธคนอื่นคือการที่คุณกำลังปฏิเสธตัวเองไม่ผิดที่คุณจะบอกความรู้สึกของคุณออกไปเพียงแต่อาจจะต้องเลือกวิธีการหรือวิธีพูดที่เหมาะสมเท่านั้นถ้าเราทำอย่างเหมาะสมแล้วอีกฝ่ายยังไม่เข้าใจหรือยังพยายามบังคับหรือ manipulate ความรู้สึกของคุณอยู่ก็บอกได้เลยว่าคุณก็ไม่ควรแคร์หรือสนใจคนคนนั้นเพราะตัวเขาก็ไม่แคร์หรือสนใจความรู้สึกของคุณเช่นกันค่ะส่วนเรื่องของการแสดงความรู้สึกดีๆแล้วว่ามันไม่เสียหายอะไรเลยนะคะถ้าเราจะแสดงความชื่นชมหรือบอกให้อีกฝ่ายรับรู้ถึงความรู้สึกดีๆที่เรามีให้แต่สิ่งที่เราต้องรับมือให้ได้ก็คือการไม่พยายามไปบังคับหรือทำให้อีกฝ่ายอึดอัดจนเกินไปกับความรู้สึกของเราถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราทำคือสิ่งที่ดีแล้วก็ทำไปเถอะค่ะไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาเก็บความรู้สึกที่แท้จริงของคุณไว้แต่เราต้องเลือกวิธีการแสดงออกที่เหมาะสมเท่านั้นนะคะการเก็บความรู้สึกหรือไม่เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองออกไปก็เหมือนการสะสมความเครียดไว้กับตัวนานวันเข้าอาจจะทำให้เป็นโรคเครียดซึมเศร้าไม่มีความสุขในชีวิตก็ได้ค่ะอันดับที่2คือเสียดายที่ใช้เวลาทำงานมากจนเกินไปด้วยโลกทุนนิยมสมัยใหม่ที่คาดหวังความสำเร็จคือการที่คุณมีรายได้สูงมีการเงินที่ดีมั่นคงสิ่งนี้เลยเป็นภาพจำให้ทุกคนในสังคมวิ่งเข้าหางานที่เงินเดือนสูงแน่นอนว่างานที่เงินเดือนสูงมันก็ต้องแลกกับเวลาและแรงกายที่คุณต้องใส่ให้กับมันมากขึ้นจนบางครั้งคุณแทบไม่มีเวลาให้กับคนในครอบครัวหรือคนที่คุณรักเลยสิ่งนี้เป็นอีกสิ่งที่ผู้ป่วยระยะสุดท้ายเสียดายโดยเฉพาะผู้ชายด้วยบริบททางสังคมสมัยก่อนที่ผู้ชายเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวเป็นหลักคำถามที่อยากจะถามคุณก็คือคุณมีเวลาให้กับครอบครัวที่เรียกว่า quality time ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะคุณไม่สามารถย้อนเวลามาเล่นกับลูกๆคุณได้เมื่อพวกเขาโตเป็นวัยรุ่นแล้วนะคะคุณไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัวได้หากคุณเป็นคนทำมันพังการงานและการเงินอาจไม่ใช่มิติเดียวในการวัดความสำเร็จในชีวิตดังนั้นลองดูค่ะว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของคุณลองให้เวลากับมันเพื่อคุณจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายในช่วงสุดท้ายของชีวิตมากันที่อันดับที่1ก็คือเสียดายที่ไม่ได้ทำตามสิ่งที่หัวใจต้องการหลายๆคนใช้ชีวิตทำตามความคาดหวังของคนอื่นจนบางครั้งคุณอาจจะลืมว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆคืออะไรเช่นพ่อแม่อยากให้เรียนอะไรเราก็เรียนตามนั้นจบมาก็ทำงานตามที่เราเรียนแต่เพิ่งมาค้นพบว่าเราไม่ได้ชอบหรือรักในสิ่งที่ทำเลยยิ่งทำยิ่งไม่มีความสุขในชีวิตแต่ก็ไม่กล้าหันหลังกลับเพราะเดินมาไกลไปแล้วใครมีชีวิตแบบนี้บ้างคะถ้าคุณคือคนนั้นเราอยากให้คุณลองนั่งคุยกับตัวเองดูว่าชีวิตที่คุณต้องการเป็นแบบไหนเขียนมาให้ชัดเจนและเห็นภาพเลยค่ะว่าเราอยากทำงานอะไรความฝันในชีวิตของเราคืออะไรรูปแบบชีวิตในแต่ละวันของเราจะเป็นอย่างไรเราจะอยู่บ้านแบบไหนอยู่ที่ไหนเราอยากให้คนแบบไหนอยู่ในชีวิตของเราบ้างเมื่อคุณได้ภาพที่คุณต้องการสิ่งที่คุณต้องทำก็คือกล้าที่จะลงมือทำตามความต้องการของตัวเองอาจจะค่อยๆเริ่มทีละนิดก่อนก็ได้เราเชื่อว่าชีวิตที่มีความฝันและลงมือทำมันคือชีวิตที่มีคุณค่าคุณไม่จำเป็นต้องสร้างอะไรมากมายหรือยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ก็ได้ค่ะคุณแค่สร้างชีวิตของคุณและเดินตามเส้นทางที่คุณต้องการเท่านั้นก็พอค่ะเรื่องที่เอามาเล่าให้ฟังในวันนี้อยากให้ทุกคนรวมถึงตัวเราลองกลับไปทบทวนถามตัวเองว่ามีข้อไหนที่เราละเลยไปไหมและมันจะดีกว่าไหมที่เราจะลุกขึ้นมาแก้ไขสิ่งเหล่านั้นเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสียดายในบั้นปลายของชีวิตแล้วขอทวนให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งนะคะว่า5สิ่งที่คนใกล้ตายเสียดายที่สุดมีอะไรบ้าง
ข้อที่ 5 ก็คือเสียดายที่ไม่ได้ทำให้ตัวเองมีความสุขข้อที่ 4 ก็คือเสียดายที่ไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนให้มากกว่านี้ข้อที่ 3 ก็คือเสียดายที่ไม่เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงให้คนอื่นรู้ข้อที่ 2 ก็คือเสียดายที่ใช้เวลาทำงานมากจนเกินไปและข้อที่ 1 ก็คือเสียดายที่ไม่ได้ทำตามสิ่งที่หัวใจต้องการหวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงได้สาระและประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยนะคะและถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ให้เราหน่อยแต่ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีจังและอยากส่งต่อให้กับคนที่คุณรักก็ช่วยกดแชร์ให้เราด้วยนะคะก่อนจากกันขอฝากคำคมจาก Bronnie Ware ที่พูดไว้ว่าหลายคนไม่ค่อยนึกถึงว่าสุขภาพที่ดีนำมาซึ่งอิสระจนกระทั่งพวกเขาไม่มีมันอีกต่อไปหากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อยเพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself, be better สวัสดีค่ะ